สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่ามีเห็ดอะไรให้เก็บบ้าง อันนี้เห็ดละโงกไส้เดือน น้ำตาลส้ม ดอกนี้บานแล้ว อันนี้เราไม่เอา อันนี้ก็บานไม่เอาค่ะ ช่วงนี้เห็ดละโงกไส้เดือนตัวสีนี้เยอะมาก เจอแล้ว อันนี้ดอกหนึ่งเป็นดอกหนึ่งค่ะ สวย สวย ดอกหนึ่งค่ะ อันนี้ดอกบาน มีดอก2 ดอกด้วยค่ะสวยงาม อันนี้เห็ดขอนสนน้ำผึ้งเยอะมาก อันนี้บานข้างในก็มีอันนี้บานแล้วออก
นี้ดอกหนึ่งแล้วก็ข้างในมีดอกหนึ่งที่มัน2 ดอกมีรอยทากแทะอันนี้เห็ดพีชสีขาวนี่ดอกหนึ่งค่ะสวยตรงนั้นมีดอกหนึ่งอันนี้ดอกบานอันนี้เห็ดไข่มุกทางนี้เยอะมากเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยดอกหนึ่งตรงนู้นอีก2 ดอก แล้วก็ข้างหน้าข้างในอีกค่ะสวยงามอันนี้บานแล้วค่ะสวยงาม
นี้สวยงาม ข้างในกลวงนะคะ แล้วก็มันไม่มีวงแหวน สีน้ำตาลออกส้มค่ะ เห็ดไส้เดือน อันนี้ดอกบาน มีดอกน่ารักมากเลยค่ะ ตรงนู้นด้วย อันนั้นก็บานแล้ว สวยมาก ดอกนี้บานแล้ว นี่บานแล้วก็ดอกนั้นก็บานนี่เอา อันนี้ก็บาน ดอกนี้ยังไม่บาน สวยงาม อันนี้บาน บานเยอะมาก มีเน่าด้วย บาน ดอกนี้ก็สวย ข้างในเป็นโพรงเห็ดละโงกไส้เดือน สีน้ำตาลออกส้ม อันนี้ดอกบาน เยอะมากค่ะ ดอกบาน อันนี้ดอกบาน
ดอกตูมสวยดอกบาน อันนั้นก็บาน เอาแค่ดอกเดียว สวยงาม สวยมาก 2 ดอกนี้ไม่เอานะคะ มันบาน ข้างในเป็นโพรงเห็ดละงกไส้เดือน เจออีกแล้ว สวยงาม ข้างในมี2 ดอก ดอกบานแล้วก็ดอกตูมสวยงาม เห็ดสวยมากเลย สวยงาม สวย เห็ดสีเหลือง เห็ดละโงก เห็ดละโงกไส้เดือน อันนี้สีน้ำตาลปนส้มค่ะ อันนี้เห็ดพึ่งขาลาย แต่ว่ารู้สึกเหมือนมันจะแก่ คงเอาไม่ได้แล้วมั้ง แก่แล้ว น่าเสียดายจัง นอน อ
คุณแม่กับคุณลูก มีอีกดอกหนึงอยู่ตรงนี้ สวย ไม่เอา เจอเห็ดพึ่งขาลายอีกแล้ว แต่ดูเหมือนมันจะแก่อีกเหมือนเดิม กินไม่ได้ละมั้ง แก่อีกแล้ว ไม่เอา เห็ดนางรม เห็ดละโงกไส้เดือน น้ำตาลอมส้ม ข้างในขาเป็นกลวง ไม่มีวงแหวนล้อมรอบละโงกไส้เดือน ตรงนู้นดอกหนึ่ง สวยงาม ดอกนั้นไม่เอาค่ะ ค่อนข้างบาน อันนี้เห็ดหน้าเหลือง ตอนนี้พี่กับน้อง เสียงรถไฟมาแล้ว อันนี้เห็ดพีช อันนี้เห็ดพึ่งขาลาย มันแก่ ไม่เอา